สวัสดีค่ะดีไซน์บายวันในคลิปก่อนเราทำแพทเทิร์นกันเสร็จไปแล้วคลิปนี้จะมาแนะนำการตัดเย็บผ้าถุงสำเร็จนะคะเรามาเริ่มด้วยกันเลยค่ะเราจะปูผ้าทบกันและนี่คือสันทบและส่วนนี้คือด้านในนะคะเราจะปูผ้าวางแพทเทิร์นชิ้นหลังก่อนผ้าด้านในนะคะและแพทเทิร์นชิ้นหลังใช่วางให้ตรงกับลายที่ต้องการเดี๋ยวเราจะตัดกระดาษตรงเผื่อเย็บออกจะได้วางให้เห็นลายผ้าค่ะเสร็จแล้ววางให้ตรงกับลายผ้ากลัดเข็มหมุดแล้วก็ตัดตามแบบออกมาเลยค่ะชิ้นหลังกลิ้งตามแพทเทิร์นมาร์กที่เส้นสะโพกไว้ด้วยค่ะมาร์กที่เส้นสะโพกค่ะมาดูชิ้นหน้ากันต่อเลยค่ะด้านนี้ผ้าสันทบวางแพทเทิร์นให้ชิดขอบนะคะให้ตรงกับลายผ้ากลัดเข็มหมุดแล้วก็ตัดตามแพทเทิร์นออกมาเลยค่ะกลิ้งตามแบบแพทเทิร์นนะคะมาร์กที่เส้นสะโพกไว้ชิ้นป้ายให้กลิ้งเฉพาะด้านบนและมาร์กเส้นสะโพกแล้วกลิ้งถึงชายกระโปรงเลยค่ะชิ้นป้ายเส้นนี้กลิ้งเฉพาะด้านล่าง
มาร์กตรงเส้นสะโพกและกลิ้งให้ถึงชายกระโปรงเหมือนกันค่ะมาดูวิธีทำชิ้นป้ายกันก่อนนะคะผ้าด้านในจะมองไม่เห็นรอยกลิ้งเดี๋ยวเราจะขีดให้เป็นรอยเส้นป้ายที่กลิ้งไว้ก่อนนะคะและขีดเส้นป้ายอีกเส้นหนึ่งค่ะเสร็จแล้วกลัดเข็มหมุดที่เส้นมาร์กสะโพกไว้ให้ตรงกันกลัดเข็มหมุดให้เส้นลายผ้าตรงกันนะคะเสร็จแล้วเราจะเย็บที่เส้นป้ายนะคะและเย็บล็อกที่เส้นสะโพกไว้แล้วเดินได้นาวจนถึงชายกระโปรงเย็บเสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะคะและนี่คือชิ้นป้ายด้านในเดี๋ยวเราจะพลิกกลับมาดูด้านในนะคะจะขีดเส้นเกร็ดตามรอยกลิ้งให้ชัดก่อนชิ้นป้ายมีเกร็ดด้านบน2เกร็ดเราจะ Copy เกร็ดออกไปด้านล่างทั้ง2เกร็ดนะคะกลาดเข็มหมุดทุกเกร็ดไว้แบบนี้เสร็จแล้วเย็บเกร็ดทุกเกร็ดรีดให้เรียบเดินได้นาวที่เส้นเอวไว้ด้วยที่ชิ้นป้ายเราจะวาดโค้งจากเส้นเอวลงไป2 เซนแล้ววางให้ตรงกับเส้นเอวเย็บติดไว้ค่ะส่วนชายกระโปรงรีดพับตามรอยกลิ้งไว้มาดูชิ้นหลังกันนะคะชิ้นหลังกลัดเข็มหมุดตามรอยกลิ้งนะคะและที่เส้นเกร็ด
เว้นกลางหลังไว้ติดซิปเสร็จแล้วนำไปเย็บโพ้งริมผ้ารีดแบตะเข็บพับชายให้เรียบร้อยค่ะจากนั้นรีดเกล็ดให้เรียบและเดินได้นาวที่เส้นเอวไว้จากนั้นก็ติดซิปซ่อนด้านหลังเลยค่ะติดซิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนำชิ้นหน้ามาประกบกับชิ้นหลังกลัดเข็มหมุดด้านข้างทั้งสองข้างเสร็จแล้วนำไปเย็บเข้าข้างโพ้งริมผ้ารีดแบตะเข็บด้านข้างให้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมาดูขอบกระโปรงนะคะขอบกระโปรงใช้ผ้าตรงยาว78เซนกว้าง9เซนอัดผ้ากาวด้วยค่ะและก็รีดพับเป็นขอบเอวกว้างประมาณ3เซนนะคะจะได้ขอบเอวแบบนี้ค่ะและวัดความยาวขอบเอวโดยเว้นจากริมผ้าเข้ามา2เซนและวัดออกไป70เซนหรือตามขนาดเอวนะคะกลัดเข็มหมุดให้ตรงเส้นที่จุดไว้นะคะเสร็จแล้วนำไปเย็บเลยค่ะส่วนนี้พับเย็บขอบให้เป็นมุมแหลมค่ะและด้านนี้พับเย็บขอบเผื่อยื่นออกไป3เซน
กลาดเข็มหมุดรอบขอบเอวนะคะ เสร็จแล้วเย็บกดริมเล็กรอบขอบเอวเลยค่ะ เสร็จแล้วติดตะขอที่เอวกระโปรงสอยชายให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะผ้าถุงสำเร็จ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ